ปัญญา 5 ดาว ร้านชนร้านวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน พบกับ 2 ร้านอาหารระดับปัญญา 5 ดาว ร้านครัวเจ๊พรนครปฐมและร้านเบคยาร์ดซอยลาซาน 46 บางนา ซี่โครงเจียนเต้าเจี้ยวค่ะ แต่เจียนปกติมันต้องเป็นปลาไม่ใช่เหรอหลักๆมันเป็นซี่โครงหมูล่ะ วัตถุดิบหาง่ายในจังหวัดนครปฐม นครปฐมมีหมูเหรอ ใช่ค่ะ ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย สตรอเบอรี่ชีโอกปัง ตัวนี้เนี่ยเราใช้แป้งเป็นสูตรของเราเองนำเข้าจากฝรั่งเศสมาแล้วมาห่อกับเนยก็จะเป็นเนยจากฝรั่งเศส อ๋อ เกลือตัวนี้เนี่ยเป็นเกลือที่นำเข้ามาจากอเมริกา ตั้งแต่แป้งเอาฝรั่งเศส ครับผม อันนี้เอามาจากอ ค เม รับ ริ ผม กา มาจากทั่วโลกเลยค เฮ้ รับ ย มาอยู่ที่เมืองไทย เมนูเซอร์ไพรส์ครับ จู้ขิงไก่ไทย จู้นี่มาจากอะไรจู้จี้หรือจู้ จูจี้จุกจิก เป็นแบบแกงจืดค่ะ จู้แปลว่าแกงจืดเบรกยาร์ดมีเมนูเซอร์ไพรส์ไหม เป็นชิโอกปังไข่เค็มลาวาครับ จงระเบิดออกมาว้าวเฮ้ย ปัญญา 5 ดาว